สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมยอดฮิตของตอนนี้ค่ะก็คือนมอบชีสนะคะส่วนประกอบนะคะก็จะมีผงวานิลาค่ะหรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำก็ได้นะคะแล้วก็จะมีไข่แดง2ฟองค่ะมอสซาเรลล่าชีสค่ะใครจะใช้เชดดาร์ชีสก็ได้ค่ะประมาณถ้าใช้ชีสเป็นแผ่นก็ประมาณ2แผ่นนะคะแล้วก็จะมีแป้งข้าวโพด50 กรัมค่ะน้ำตาลนะคะใช้40 กรัมนะคะอันนี้เราจะทำแบบไม่หวานนะคะแล้วก็จะมีนม500 ml ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากใส่นมค่ะจากนั้นนะคะเราก็ใส่ไข่แดง2 ฟองค่ะเอาแต่ไข่แดงนะคะน้ำตาลค่ะแล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดนี่ใส่ทีหลังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อนค่ะใส่แล้วก็รีบคนค่ะยังไม่ต้องตั้งไฟนะคะคนจนแป้งข้าวโพดและส่วนประกอบทุกอย่างละลายหมดค่ะที่สำคัญคือแป้งข้าวโพดค่ะต้องคนให้มันละลายให้หมดก่อนค่ะค่อยเอาไปตั้งไฟค่ะลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะกลิ่นวานิลานะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะใส่ไปนิดนึงค่ะประมาณครึ่งช้อนชานะคะกลิ่นวานิลาพอแป้งข้าวโพดนะคะเขาละลายหมดแล้วค่ะเราก็จะเปิดเตานะคะให้เปิดเตาไฟอ่อนนะคะแล้วก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะให้คนเป็นฟันปลานะคะเผื่อแป้งข้าวโพดเขายังละลายไม่หมดค่ะแล้วเขาจะนอนก้นค่ะแต่แป้งข้าวโพดละลายง่ายค่ะแป๊บเดียวก็ละลายแล้วค่ะพอส่วนผสมทั้งหมดนะคะเริ่มอุ่นๆนะคะเราก็จะใส่ชีสค่ะชีสนี่เราจะใช้มอสซาเรลล่าชีสหรือว่าเชดดาร์ชีสก็ได้นะคะในครั้งนี้ค่ะเราจะใช้มอสซาเรลล่าชีสค่ะเพราะว่าที่บ้านค่ะซื้อมอสซาเรลล่าชีสมาเยอะค่ะซื้อทีนึงก็2 กิโลนะคะซื้อที่แมคโครค่ะเขาจะขายถูกค่ะจำได้ว่า2 กิโลน่าจะประมาณ500 กว่าบาท600ค่ะแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ถุงนะคะแล้วก็เวลากินก็หยิบออกมาทีละชิ้นค่ะแล้วก็เก็บชีสเนี่ยเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เก็บไว้ในช่องแช่แข็งนะคะแล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะเบาหน่อย พ
อใส่ชีสแล้วมันจะเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะต้องคนแรงๆนะคะพอได้อย่างนี้นะคะปิดเตาค่ะแล้วก็คนต่อเรื่อยๆนะคะให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีค่ะคนแรงๆหน่อยค่ะกลิ่นหอมวานิลามากเลยค่ะแค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่พิมพ์นะคะแล้วเราก็แช่แข็งค่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเอาพลาสติกแรปนะคะใสค่ะก็เอามารองก่อนนะคะพิมพ์ที่ใช้นะคะควรจะใช้เป็นแก้วนะคะเพราะว่ามันร้อนอยู่ค่ะต้องใช้ฝั่งนี้มันไม่สุดอะไม่เดี๋ยวเจ๊เทลงไปข้างนอกก็พอแล้วค่ะจากนั้นนะคะก็ทำไอ้ก็นำของเหลวเมื่อกี้ค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะมาเทค่ะค่ะแล้วก็เอาช้อนนะคะเกลี่ยให้เขาเรียบๆค่ะเวลาออกมาแล้วจะได้สวยนะคะค่ะแล้วเราก็จะปิดฝานะคะปิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแช่ช่องฟรีซหรือช่องแช่แข็งนะคะสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะให้เขาเซ็ตตัวค่ะค่ะหลังจากที่แช่ช่องแข็งหรือช่องฟรีซนะคะไว้ประมาณ3 ชั่วโมงนิดๆค่ะเราก็จะได้มาเป็นก้อนอย่างนี้นะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาหั่นค่ะหั่นให้ได้ประมาณ1 นิ้วค่ะหั่นให้หนาหน่อยนะคะให้ได้ประมาณ 1-2 นิ้วค่ะแบบนี้นะคะ
แล้วจากนั้นค่ะอันนี้คือไข่แดงนะคะ เราก็จะใส่นมนิดนึงค่ะ นมประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะซึ่งต่อไปค่ะระหว่างนี้นะคะเราจะต้องวอร์มเตาอบไว้นะคะที่200 องศาเซลเซียสค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาเรียงเลยค่ะเรียงยังไงดีดึงแล้วกันโอ้พอดีค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเอาไข่กับนมค่ะตีให้เข้ากันนะคะแล้วก็ทาหน้าค่ะโอ้มันเลอะค่ะจะต้องชิ้นแรกมันเลอะค่ะเดี๋ยวทาหน้าต้องปาดเลยค่ะไม่งั้นเขาจะเลอะหลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาเข้าเตาอบนะคะที่200 องศา20 นาทีค่ะไฟบนล่างนะคะแล้วก็เอาไว้บนของเตาอบหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้หน้าเขาอะค่ะเป็นสีเกรียมๆค่ะเป็นสีแบบไม่ไหม้นิดนึงค่ะอันนี้เราวอร์มแล้วนะคะค่ะอันนี้เราเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะสีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะคือ5 นาทีสุดท้ายอะค่ะให้เร่งไฟที่ประมาณ220 ถึง 230นะคะเพื่อที่จะให้หน้าเขาเกรียมค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดแชร์ค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ